นั่งให้เรียบร้อยสำรวมกายและสำรวมใจการพุชุงกายอย่างคือตั้งกายให้ตรงกายก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้ากายไม่เรียบร้อยใจก็กระทบกระเทือนถึงใจของเราเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้สำรวมกายและสำรวมวาจาคำพูดชั่วระยะที่เราภาวนานี้เราก็งดเว้นหยุดชั่วคราวในการทำใดๆทางกายและในการจะกล่าวคำใดๆทางวาจาเพื่อเราทั้งหลายจะได้สอดส่องพิจารณารักษาใจของเราให้เกิดความสำรวมคือใจของเราให้รวมเข้าสู่ความสงบเพราะใจสงบนี่ถือว่าเป็นกำลังใจอันสำคัญอย่างยิ่งเรียกว่าจิตรวมหรือจิตเข้าสู่ภวังค์หรือจิตเข้าความสงบฉันเรียกว่าสมาธิหมายถึงจิตรวมที่ตั้งมั่นแน่วแน่สงบอยู่ได้นานถ้าเรารวบรวมจิตใจของเราสงบอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ชื่อว่าความสุขก็ย่อมปรากฏในจิตใจได้นานเท่านั้นแต่จิตใจของเรายิ่งสงบละเอียดสุขุมเท่าไหร่ความสุขของเราก็ละเอียดประณีตเป็นไปตามของความสงบความสงบนี้ต้องอาศัยกำลังจากสติและจากความเพียรพยายามเพื่อให้จิตนั้นตั้งมั่นแน่วแน่ด้วยอาศัยความเชื่อความเลื่อมใสในกิจการงานที่เรากำลังจะทำคือภาวนาไม่ใช่สักแต่ว่าทำเราทำด้วยความเคารพเราทำด้วยความเลื่อมใสด้วยความมั่นใจในจิตใจของเราที่เราทำจิตภาวนานี้เราไม่ได้คิดทำเองเราเจริญตามอริยมรรคคือหนทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่พระองค์บำเพ็ญมาและพาประพฤติปฏิบัติมาถ้าเราทั้งหลายทำด้วยศรัทธาความพอใจเรียกว่าฉันทะฉันทิบาทหรือเป็นฉันทะอิทธิบาททำเป็นคุณเครื่องให้เราได้ถึงซึ่งความสำเร็จต้องมีองค์ประกอบด้วยมีความพอฉันทะความพอใจในการภาวนาจิตตะเอาใจใส่ไม่ส่งจิตไปที่อื่นเอาใจใส่เฉพาะที่เราภาวนาเราระลึกพุทโธพุทโธเราก็เอาใจใส่ในการระลึกที่สามารถสร้างกำลังความระลึกนั้นให้ตัดกระแสอารมณ์ภายนอกได้ไม่เข้ามาก่อกวนจิตใจของเราให้จิตใจของเรารวมแน่วแน่อยู่ในอารมณ์ที่เราตั้งไว้ที่เราบริกรรมระลึกพุทโธพุทโธนั่นเองเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นแน่วแน่ในพุทโธพุทโธแล้วเมื่อจิตใจรวมละเอียดเราหยุดบริกรรมก็ได้แต่ถ้าหยุดบริกรรมแล้วจิตจะพุ่งไปมีอารมณ์แทรกเข้ามาอีก
ก็แปลว่าการบริกรรมของเรายังไม่พอเราต้องบริกรรมไปอีกจนเมื่อเราปล่อยวางคำบริกรรมแล้วจิตยังสงบอยู่ยังละเอียดอยู่ยังมีความสุขอยู่มีอารมณ์เป็นอันเดียวจิตไม่ถอนออกอย่างนี้เราก็หยุดคำบริกรรมได้คอยสังเกตดูในความรู้สึกเฉพาะในปัจจุบันเวลานั้นจิตของเราละเอียดประณีตแค่ไหนเราก็รู้ยังมีปิติยังมีความสุขยังมีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่หรือยังมีวิตรึกตรองอยู่ในใจส่วนไหนที่เราสังเกตว่ามันเป็นส่วนหยาบเราก็พยายามให้ผ่านอันนั้นไปส่วนตรึกตรองเป็นอารมณ์ยังหยาบอยู่ยังไม่ถึงซึ่งขั้นสมาธิจิตสงบอย่างเต็มที่เราก็ค่อยปล่อยวางมาตรึกตรองในอารมณ์ที่ปัจจุบันเมื่อขาดจากความตรึกความตรองยังมีความเอิบอิ่มในจิตในใจอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็รู้ว่าความเอิบอิ่มนี้ก็เป็นประเภทแห่งสังขารสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่แน่นอนมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรยึดไว้เราไม่ควรพอใจแต่เพียงเท่านั้นเราพยายามทำลายให้จืดจางในอีกต่อไปอีกเมื่อเห็นความสุขที่มีความสุขอยู่ในเวลานั้นคนมักจะไปติดความสุขอันนี้เราไม่ได้พิจารณาความสุขที่เกิดขึ้นเป็นเวทนาขันธ์เวทนานี้เป็นอนิจจาไม่เที่ยงเช่นเดียวกันเหมือนกับปิติเหมือนกับวิตกวิจารเพราะฉะนั้นเราไม่ควรยึดว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นของตนไม่ควรยึดมั่นว่าตนได้ความสุขแล้วเพราะความสุขประเภทนี้ยังไม่มั่นคงเป็นของชั่วคราวเราก็เฉยในความสุขนั่นเองเมื่อความสุขเหล่านั้นถูกความจิตใจอยู่เฉยๆไม่ทำความปลื้มใจดีใจพอใจในสิ่งเหล่านั้นมันก็จิตค่อยละเอียดไปอีกความสุขอันเป็นอารมณ์หยาบก็ค่อยหายไปเหลือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ประณีตยิ่งกว่านั้นอีกผ่องใสโดยเฉพาะในอารมณ์อันเดียวเป็นจิตวางเฉยไม่ติดใดๆทั้งสิ้นเป็นธรรมชาติละเอียดประณีตบริสุทธิ์นี่ในขั้นของสมาธิในขั้นของสติที่เราเจริญได้แก่กล้าสามารถรักษาจิตใจให้อยู่ในความสงบละเอียดได้ชั่วคราวในชั่วระยะที่สติรักษาอยู่ได้รับความสงบส่วนจะสงบนานเท่าไรจะหลายชั่วโมงหรือกลางวันกลางคืนตลอดเวลาก็ตามแต่ก็เป็นขั้นสมาธิยังไม่ใช่ความสุขที่มั่นคงถาวรเมื่อเราออกจากสมาธิแล้วตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสสัมผัสสัมพันธ์จากวัตถุภายนอกก็ย่อมมีความกระทบกระเทือนให้กลับดีใจเสียใจเกิดความเศร้าหมองใจในตาเห็นได้ยินในรูปนั้นแล้วจะเป็นส่วนดีหรือส่วนไม่ดีส่วนกุศลหรืออกุศลจิตยังหวั่นไหวยังไม่สามารถจะทำความรักษาความบริสุทธิ์ความสะอาดที่มีอยู่ในสมาธินั้นได้เพราะจิตเป็นสมาธิส่วนสงบนั้นไม่สามารถจะถอดถอนมูลฐานคืออนุสัย
อาสวะที่มีอยู่ในจิตใจได้เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสในจิตใจจึงกลับกำเริบขึ้นได้ท่านผู้ปฏิบัติได้สมาธิอย่างแน่วแน่แล้วท่านพิจารณาในระหว่างที่จิตสงบกับจิตไม่สงบทำไมถึงต่างกันมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในระหว่างตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเมื่อท่านพิจารณารูปทำลายรูปเห็นรูปแจ้งประจักษ์ว่ารูปปังอนิจจังรูปก็ไม่เที่ยงพิจารณาเห็นรูปสภาวะธาตุสภาวะธรรมไม่ควรยินดีไม่ควรยินร้ายไม่ควรหลงเพราะเป็นของอยู่ชั่วคราวผู้ปฏิบัติพิจารณาเห็นรูปอย่างนี้เรียกว่าเจริญวิปัสสนาในเบญจขันธ์มีรูปขันธ์เป็นต้นเมื่อเห็นรูปชัดตามความเป็นจริงแล้วสามารถจะถอดถอนอัศมิมานะอันตัวอนุสัยอหังการมมังการที่เกิดเข้าใจผิดย่อมสร้างอริยมรรคคือองค์ปัญญาสัมมาทิฏฐิให้มีความเห็นอันถูกต้องแจ้งชัดให้บริสุทธิ์แก่กล้าขึ้นมาตามลำดับจิตมีความเห็นตรงตามธรรมตั้งอยู่ในไตรลักษณ์เรียกว่าอนิจจตาทุกขตาหรืออนัตตาในรูปเหล่านั้นมีทั้งอนิจจังเห็นทั้งทุกขังเห็นทั้งอนัตตาพร้อมด้วยลักษณะทั้งสามไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเมื่อจิตยอมรับธรรมส่วนนี้เห็นความจริงแล้วส่วนอนิจจังความไม่เที่ยงของรูปก็เกิดความสลดสังเวชใจที่เราหลงยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นตนเป็นของตนหรือตนได้ตนมีที่เรียกว่าภพคือตนได้ตนมีอยู่ที่ยึดมั่นก็ถูกทำลายตนดีตนมีความสุขความเห็นในส่วนนั้นก็ถูกแก้ไขปลดเปลื้องเห็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมตามความเป็นจริงล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นอนัตตาไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราควรไปแบกไปหามไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อจิตปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นแล้วความสำคัญเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนตนได้ตนมีเป็นตัวภวะตัณหาก็ถูกทำลายไปเมื่อภพคือภวะตัณหาถูกทำลายภพดับแล้วชาติก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ดับเมื่อชาติดับชราพยาธิมรณะก็ดับความทุกข์ที่ซึ่งเป็นวัฏฏะที่เคยหมุนเวียนมาตลอดก็ถูกทำลายไปเมื่อเรามารู้พบความเป็นความมีของตนพร้อมด้วยไตรลักษณ์ที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาแจ่มแจ้งประจักษ์แล้วอวิชชาในภพถูกทำลายไปเมื่ออวิชชาถูกทำลายวิชชาเกิดขึ้นแล้วสังขารในภพก็ถูกทำลายไปอวิชชาในชาติก็ถูกทำลายไปสังขารในชาติที่จะปรุงแต่งต่อไปอีกก็ถูกทำลายไปชราพยาธิมรณะก็ถูกทำลายไปเพราะอวิชชาดับนี่เพราะฉะนั้นอวิชชาไม่ใช่เรียงมาตามลำดับเหมือนกับเราเรียนสูตรอย่างนั้นถึงภาคปฏิบัติแล้วเรายกอวิชชาแก้วิชชาเช่นว่าเราไม่รู้จักผมหลงยินดีในผมก็เราก็อวิชชามันก็ตั้งตัวในผมขึ้นมาแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารวิญญาณนามรูปกลายตนะผัสสะเวทนาไปต่อลำดับเมื่ออวิชชามันตั้งตัวได้แล้ว
อวิชชาในขนในเล็บในฟันในหนังในเนื้อในเอ็นในกระดูกมันตั้งตรงไหนก็ได้หรืออวิชชาตั้งขึ้นเราไม่รู้จักเวทนาก็เป็นปัจจัยเกิดสังขารเราไม่รู้จักสัญญาเราไม่รู้จักวิญญาณเราไม่รู้จักนามรูปล้วนแต่เป็นปัจจัยอาศัยให้ทุกข์เกิดทางนั้นเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาให้รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารจึงเป็นมรรคเพื่อประหารกิเลสตัวอวิชชาสวะภวาสวะหรือทิฏฐิสวะเครื่องดองอยู่ในจิตใจของเราถูกทำลายไปวิชชาก็เกิดขึ้นสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับความแจ้งประจักษ์เหล่านั้นดับแล้วความสงบของจิตซึ่งต่างจากสมถะนั่นความสงบชั่วคราวส่วนความสงบของวิปัสสนาที่ถอนกิเลสออกหมดแล้วไม่มีกำเริบจะยืนเดินนั่งนอนเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสอะไรสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะมาหลอกลวงจิตใจที่มันเห็นอริยสัจความจริงในข้อนี้ให้หวั่นไหวได้ให้กระทบกระเทือนได้ไม่มีสิ่งใดไปหลอกจิตอันนี้ได้เมื่อก่อนนี่หลอกได้เพราะอะไรเพราะมันยังไม่รู้ผ่านไปโดยฉลังอุเบกขาคืออุเบกขาในทวารทั้งหกในธรรมารมณ์ทั้งหกคือรูปารมณังวาสัทธารมณังวาสัทกันธารมณังวารัสสารมณังวาโพธพารมณังวาธัมมารมณังวาอารมณ์ทั้งหกส่วนอารมณ์ดีท่านก็เฉยอารมณ์ไม่ดีท่านก็เฉยจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเพราะไม่มีประโยชน์ล้วนแต่เป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามฝึกหัดอบรมเมื่อจิตได้สงบขั้นนี้แล้วเป็นสงบที่แน่นอนมั่นคงถาวรทุกอิริยาบถไม่มีกำเริบกลับให้จิตนี้เศร้าหมองขึ้นมาอีกได้ไม่เหมือนความสงบที่เราเข้าสมาธิเข้าองค์ฌานที่ได้ความสงบแต่เพียงแต่สติเข้าไปคุ้มครองรักษาไม่ให้สิ่งเหล่านั้นกำเริบส่วนปัญญาก็เพียงแต่พิจารณาสองทางให้เดินไปถึงความสงบเท่านั้นไม่ได้ละกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดไปตามลำดับส่วนวิปัสสนาปัญญานั้นประหารกิเลสตั้งแต่เบื้องต้นตามลำดับจนสิ้นเชิงเพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ไม่เหลือวิสัยเพราะความจริงนั่นปรากฏอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้เราเห็นแต่จิตใจของเรานั้นยังอ่อนต่อการรู้ความจริงยังไม่แก่กล้าเรียกว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าคือสัตทินทรีย์ศรัทธาของเราก็ยังอ่อนวิริยินทรีย์ความเพียรของเราก็ยังอ่อนสตินทรีย์สติของเราก็ยังอ่อนสมาธินทรีย์สมาธิของเราก็ยังอ่อนปัญญาของเราก็ยังอ่อนจึงพอที่ได้สงบบ้างไม่สงบบ้างสบายบ้างไม่สบายบ้างแต่ถ้าเราสั่งสมอบรมทำเสมอทุกวันค่อยมีความรู้ความเข้าใจอันตรงถูกต้องค่อยแก่กล้ามีศรัทธายิ่งขึ้นไปจนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วสามารถที่จะถอดถอนสิ่งที่อุปสรรคขัดข้องเรียกว่ากิเลสได้สิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำให้ดีเจริญปฏิบัติตามอาศัยความไม่ประมาทคงจะประสบพบเห็นความสุขความเจริญบรรยายมาสมควรแก่เวลายุติเพียงเท่านี้จากนี้ไปให้ภาวนาต่อไปอีกจนกว่าจะได้สมควรแก่เวลาแล้วค่อยเลิกพร้อมกันนั่งให้เรียบร้อย
สำรวมกายและสำรวมใจ